Avengers! Assemble. สวัสดีครับผมอาร์ตและแอบแฟนรีวิววันนี้จะมารีวิวตัวนี้ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างเป็นประเด็นหน่อยๆนะเดี๋ยวเราก็มาดูนั้นว่าตัวนี้มันรายละเอียดดีเทลน่าสนใจขนาดไหนนะครับก็มาแล้วกล่องข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้ Iron Studio นะครับผม Avenger ภาค 4 นะครับแคปเป็น Deluxe นะครับผมเป็นสเกล1:4นั่นเองนะฮะอันนี้ก็จะมาผมน่าจะเป็นคนแรกๆนะครับผมที่ได้ทำรีวิวในไทยนะนี่นะฮะนี่กล่องข้างในก็จะดูสวยอย่างนี้เลยนะครับผมเขาก็จะเอาตัวแบบต้นแบบมาถ่ายอยู่บนกล่องเลยนะข้างๆนะครับนี่ข้างหลังก็จะมีตัวสตีฟอยู่นี่อันนี้แบบถอดหน้ากากนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะมีสัญลักษณ์Avenger นะครับผม Endgame ข้างล่างก็ไม่มีอะไรนะฮะก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูแกะกล่องโฟมกันครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าผมประทับใจอย่างหนึ่งในเขาเรียกอะไรกล่องโฟมนะเพราะว่านี่มันมีที่เขาเรียกอะไรให้เอามือยัดเข้าไปนะแล้วก็ดึงออกมาได้ง่ายๆเลยเป็น2ฝั่งเลยนะครับผมนี่2ฝั่งแล้วก็มีสายรัดมาซึ่งผมชอบมากกว่าเอาเทปรัดเหมือนของไซโชนะผมรู้สึกว่ามันไม่โอเคเอาเทปรัดมันดูถูกไปหน่อยอะนะผมอันนี้ก็ทำออกมาเป็นสายรัดค่อนข้างดีแล้วก็มีนี่ตาโลโก้ด้วยนะประมาณนี้นะครับมีอะไรอีกอีกอย่างหนึ่งคือผมจะพูดอยู่ทุกคลิปนะครับผมว่าเอาที่เป็นโลโก้หันขึ้นมาข้างบนเพราะว่าถ้าเราหันคว่ำหรือหันทิศทางของเราอาจจะเกิดความเสียหายได้ครับตอนที่เรายกขึ้นมานะครับผมนี่ข้างหลังนี้มันน่าจะเป็นเขาเรียกฐานนะซึ่งก็แปลกๆดูเหมือนกันว่าโอ้โหทำไมเอามาไว้อยู่ข้างล่างอย่างนี้นะแล้วดูมันไม่สนิทด้วยเนี่ยดูดินะฮะมันไม่สนิทหยิบฐานออกมาแล้วนะฮะก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เหมือนกันนะนี่ก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะรหัส 2,000 กว่านะครับจากทับ 4,000 ซึ่งมันบอกว่าเป็นลิมิเต็ด 4,000 ตัวลิมิเต็ดสุดยอดครับนี่วางไว้ก่อนนะนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดนะฮะเรามาดูโล่ก่อนเลยดีกว่ามันใหญ่มากนี่วางก็จะห่อพลาสติกมาอย่างนี้นะแล้วก็กระดาษนี่รอยโอ้โหโคตรพลาสติกอ่ะได้ยินปะพลาสติกมากนะแล้วมันค่อนข้างที่จะเบามากๆนะฮะรอยดาเมจก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้น่าเกลียดหรือว่าอะไรแต่ว่าติดตรงมันเป็นพลาสติกแล้วก็นิ้วของสตีฟนะฮะสะอาดสดใสมากๆดูชิ้นต่อไปเหมือนกันโคตรพลาสติกเป็นไงประกอบกันได้บ่นี่ประกอบกันได้ด้วย
นี่รอยดาเมจก็ผมว่าเหมือนกันนะดูดิเหมือนปะไม่ได้แบบมีดาเมจเพิ่มขึ้นมาเนาะคือเหมือนกันเลยอะแค่รอยแตกเหมือนกันนะฮะมือค่อนข้างสะอาดมากๆมีเลอะดินเล็กน้อยแต่ว่านิ้วมือนี่สะอาดมากๆก็รอยแตกจะถ่ายยังไงให้มันเห็นเนี่ยรอยแตกคือมันเป็นพลาสติกอะนะรอยแตกมันก็เลยน่าจะได้แค่นี้นะอยู่ไหนวะอันนี้นะครับ เรามาดูนี้ต่อนะโหค้อนผมบอกเลยว่าโคตรพลาสติกนะครับแต่ดีเทลถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ยแต่ว่าพลาสติกมากๆนะเนี่ยมันน่าจะต้องเกี่ยวกับว่าทำให้มันเบานะครับเพราะว่ามันเป็นมือที่ต้องถืออยู่อ่ะหายไปไหนแล้ววะด้ามมันอยู่ไหนเนี่ยไว้ก่อนนี่เปิดมาก็พีคเลยเรามาดูแขนสตีฟกันฮะนี่เป็นหน้ากากนะก็มีรอยดาเมจรอยดินนะประมาณนี้กับหน้ากากนะฮะแขนดีเทลเสื้อถือว่าทำออกมาได้ดีนะเนี่ยก็มือก็ยังสะอาดอยู่เหมือนเดิมนะฮะสะอาดมากไม่ค่อยมีรอยเลอะนะมือก็เหมือนเดิมสะอาดทุกมือนะสะอาดแบบสะอาดมากๆเหมือนไม่เคยไปต่อยใครมาก่อนเลยผมชอบรายละเอียดดีเทลของเสื้อเขานะนี่แขนที่มีถือค้อนนะครับแต่นิ้วสะอาดไปนะก็อันนี้คือด้ามจับเดี๋ยวลองประกอบให้ดูดีกว่ามันพลาสติกทั้งดุ้นเลยนะคือเป็นไงวะนี่ตอนจะใส่ต้องเอาด้านนี้สวมขึ้นมาอย่างนี้นะมันก็จะมีนี่ตรงนี้เป็นด้านเรียบเอาเข้ากับด้านเรียบตรงนี้ฟึบเข้าไปฟังเสียงดิโคตรพลาสติกประมาณนี้ไม่งองแงงนะคือดันไปให้สุดตรงนี้ประมาณนี้กับแขนมาดูฉากประกอบเป็นเศษกระจกแตกเฮ้ยทำใสออกมาก็โอเคอยู่ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะโต๊ะไม่พอแล้วเนี่ยผมจะร้องว้าวไหมนี่เป็นแบบแม่เหล็กนะฮะนี่เป็นหัวสตีฟแบบ
ใส่หน้ากากนะฮะดาเมจก็จะประมาณอย่างเงี้ยผมพยายามเอาไฟมาจ่อนะเพื่อให้เห็นชัดๆนะครับประมาณนี้ผมว่ามันไม่น่าเกลียดเลยนะตาก็แบบเป็นใสๆด้วยนะแต่ว่ารอยเลือดผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เรามาดูอันพีคกันดีกว่านะฮะเป็นยังไงบ้างเนาะก็ไม่ได้แย่นะฮะจริงๆแล้วหน้าตรงก็จะประมาณนี้นะผมพยายามที่จะถ่ายให้มันละเอียดที่สุดนะฮะเพื่อว่าจบตรงนี้เลยไม่ต้องไปนั่งซูมตอนไหนแล้วอะไรอย่างนี้ดูขนตาเขาสิน่ารักนะตัวเองเนี่ยขนตาไม่อยู่ในขอบตาซะด้วยนายมองอะไรหรือแต่ก็เดี๋ยวจะประกอบแล้วก็ให้ดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าตอนมันอยู่บนล่างเนี่ยมันจะโอเคไหมค่อนข้างที่จะหนักนะฮะนี่เป็นโลตัวนี่ก็จะมีรอยเลอะด้วยนะตรงดาวเนี่ยนะครับดีเทลตัวผมถือว่าโอเคมากๆนะฮะคือแบบรอยเลอะรอยอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างเยอะนี่ตรงตัวสีขาวก็เลอะๆนะครับเข็มขัดก็เลอะนั่นแหละนี่ตรงนี้มันรอยเลอะดินจริงๆอ่ะดูดินะครับตูดก็มีเลอะด้วยเหมือนอันนี้เหมือนไปคุกดินมาแล้วนะนอนคุกดินนี่เห็นปะส่วนขานี่เลอะเหมือนกันนะครับเท้าก็มีเลอะๆหน่อยๆนะฮะนี่ประมาณนี้เข็มขัดก็มีเลอะนี่นะเรามาถึงขั้นประกอบกันแล้วนะฮะก็ค่อนข้างที่จะรกนะเพราะว่าผมไม่อยากวางบนพื้นเปล่าๆนะครับนี่ก่อนอื่นเราก็เอาอันนี้มาเลยใช่ไหมผมเห็นเขาติดอันนี้ก่อนกันผมนึกว่าเป็นแบบตรงๆเนี่ยมันเป็นแบบเอียงๆอย่างนี้นะดูดิเอียงไปข้างหลังนะครับโหโคตรกินพื้นที่ตัวปึ๊บอันนี้ลืมบอกไปเดือยค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะดูดิเบลอเลยก็คงหวังว่าจะไม่มีการเอียงเกิดขึ้นกับลายนี้ทั้งลายนะนี่ยังไงดูสวยนะจริงๆมาเรามาเซตที่มันเป็นเซตธรรมดาก่อนนะแล้วก็ใส่ใส่นี่เป็นแบบเสียบเข้าไปเองเหรอมีน่าจะแม่เหล็กเหรอมีแม่เหล็กนะนี่ก็ไหนนะแล้วก็มือธรรมดาหัวเป็นหัวนี้เลยแล้วกันนี่นะครับเอาจริงคือเซตนี้ก็เท่แล้วนะครับจริงเซตนี้เท่แล้ว
ยิงสวยๆเรามาลองเปลี่ยนกันดูเป็นอันนี้เป็นไงพอได้นะก็พอได้อยู่เหมือนกันแต่ว่าหัวนี้ผมว่าคงไม่ได้ใช้พอได้แต่ว่ามันคงไม่ได้ใช้ครับผมเพราะว่ามีโล่แตกมีถือค้อนก็คงใช้โล่แตกถือค้อนเนาะลองประมาณนี้เรามาเปลี่ยนเป็นโล่แตกกันดีกว่าดูไม่แน่นวางไงวางไงก็ได้มั้งใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมก็ถือว่าโอเคนะคือโพสนี้น่าจะเป็นโพสที่ทุกคนต้องตั้งโพสท่านี้นะครับเพราะว่า 4,000 ตัวสำหรับตัวนี้ได้มาก็คงไม่ค่อยได้ใช้โล่เต็มมั้งนะเพราะว่าเซตดีลักซ์เนี่ยมันเป็นแบบโล่แตกเนี่ยแล้วก็มีเศษโล่มีค้อนมาให้ใช่ไหมถ้าคนซื้อมาไม่โชว์ท่านี้ก็ไม่รู้จะไปโชว์ท่าไหนนะเรามาดูดีเทลตอนอยู่ในครบร่างนะฮะเป็นไงก็ไม่เบาอยู่นะเอาสินี่จะเป็นร่างของสตีฟโรเจอร์นะฮะเป็นแบบไม่ใส่หมวกหน้ากากนะดูดีเทลเวลาอยู่บนตัวแล้วจะเป็นยังไงนะฮะก็ไม่แย่นะเนี่ยดูมองบางมุมสตีฟก็แอบตาเหล่นิดๆครับมาถึงช่วงสรุปเลยแล้วกันครับผมเพราะว่ารายละเอียดดีเทลผมว่าคงจะครบแล้วนะมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะไปกว่านี้แล้วนะฮะตัวนี้ผมบอกเลยว่าล็อตไทยนี่เป็นประเด็นหนักๆมากๆตั้งแต่เปิด P เลยนะครับผมแล้วผมไม่ได้ P นะผมต้องบอกตรงนี้เลยว่าผมไม่ได้เป็นคน P นะครับผมแต่ว่าผมก็ได้ตัวนี้มารีวิวนะฮะแล้วมันเป็นล็อตฮ่องกงนะครับผมก็ถือว่าโชคดีได้เป็นคนแรกๆนะฮะที่ได้ในไทยผมพูดถึงส่วนที่ดีก่อนแล้วกันนะรอยดาเมจรอยถลอกนะฮะไม่มี รอยถลอกไม่มีเสื้อขาดนะครับผมมีแต่ว่าเป็นรอยเลอะๆก็อย่างตรงนี้ตรงหัวนะฮะผมแล้วก็ตรงตัวที่ได้ดูกันไปแล้วนะถือว่าสวยมากๆแล้วมีอะไรอีกดาเมจตรงโล่ผมว่ามันพอได้แหละแต่ว่าที่ผมไม่ชอบคือรอยแตกนะ
คือแบบรอยแตกมันเป็นพลาสติกกันแหละนะฮะมันก็เลยได้แค่นี้ละมั้งนี่นะพลาสติกเลยอะนะครับข้อเสียก็นั่นแหละนะฮะข้อเสียก็จะมีรอยแตกที่ผมไม่ชอบนะแล้วมีอะไรอีกมีแคปหน้าคนซึ่งเป็นอะไรที่ธรรมดามากๆนะฮะแล้วก็ขนตาถ้าสังเกตดีๆจะมีขนตาของแคปที่ขอบมันจะอยู่แบบใต้ตานิดนึงนะคือแบบมันไม่ตรงตรงขอบตาพอดีนะแต่ว่ามันจะอยู่ใต้ตานิดนึงแล้วก็สีเลือดผมว่าหน้าแคปเลือดน้อยไปหน่อยนะมันก็จะมีเรื่องของอะไรนะชุดที่ดูเลอะนะฮะแต่ว่าตัวหน้าแคปเนี่ยหน้าค่อนข้างที่จะสะอาดเกินไปหน่อยนะฮะผมมีแต้มเลือดของจุดซึ่งเป็นแต้มเล็กๆคือใสไปอะหน้าใสไปหน่อยนะครับข้อเสียหลักๆก็คือโล่ใช่ไหมที่เป็นพลาสติกค้อนก็พลาสติกนะฮะคือแบบพลาสติกมากเรื่องของแม่เหล็กนะฮะในส่วนที่เป็นที่ผมบอกว่ามันเป็นพลาสติกนะเพราะว่าเนี่ยแม่เหล็กคือมันค่อนข้างดูดไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะตอนเข้าไปมันคือแบบเบามากนะแต่ไม่ได้ดูดแรงเหมือนแบบที่ผมเคยเจอคือแบบดูดแรงมากนี่หัวเนี่ยโอเคแต่ว่าแขนเนี่ยมันก็เลยต้องเป็นพลาสติกนะผมว่าพออย่างเงี้ยเพราะว่านานๆไปถ้าไอ้พวกนี้เป็นเรซินนะโหผมว่ารับน้ำหนักไม่ไหวแน่นอนส่วนที่เป็นแม่เหล็กไปแล้วใช่ไหมแล้วก็จะเป็นเดือยผมว่าเดือยมีส่วนทำให้มันแน่นนะฮะเนี่ยผมว่านะคือแม่เหล็กดูดใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นเดือยที่ทำให้มันแน่นเรื่องมือของแคปนะฮะผมว่ามือแคปเนี่ยถ้าแบบมีเลือดหน่อยถลอกหน่อยแล้วก็หน้าเนี่ยมีเลือดมากกว่านี้ใช่ไหมแล้วก็มีถลอกเลอะตรงส่วนตรงไอ้พวกตรงนี้นะผมว่าน่าจะสวยขึ้นนะครับข้อเสียอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่ผมจะเสริมเข้าไปนะจำนวนการผลิตซึ่งจำนวนการผลิตเนี่ยมีถึง 4,000 ตัวนะฮะซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดทางล็อตไทยบอกว่าเป็นลิมิเต็ดซึ่ง 4,000 มันไม่ใช่ลิมิเต็ดแน่นอนไงก็ไม่รู้นะว่าเขาคุยกันยังไงว่ามันบอกว่าเป็นลิมิเต็ดเพราะว่ามันเป็นเซตแบบดีลักซ์นะก็เป็นลิมิเต็ดแจ้งมาโอ้โหคนแห่กันผีใหญ่เลยนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายเมื่อปลายปีมั้งทาง Iron Studio ออกมาว่าเราผลิต 4,000 ตัวทุกคนแบบอู้หูผลิตเยอะขนาดนี้จริงๆผลิตเยอะขนาดนี้ผมมองว่าต้นทุนเขาน่าจะต่ำแล้วราคาจริงๆน่าจะแบบลงได้เนาะผมไม่รู้ว่าค่ายอื่นเป็นไหมหรือว่าที่อื่นเป็นไหมนะครับผมว่าคือฐานมันคือมันลอยจากพื้นมันนิดนึงอ่ะคือเหมือนเขาใส่ลูกยางมาให้นิ่มๆให้มันลอยจากพื้นนิดนึงนะครับผมมันก็ดูแปลกๆเลยแต่ว่าผมคงไม่ชินเพราะว่าที่ผมเคยมีมาทั้งหมดมันเรียบติดพื้นหมดเลยนะครับผมไม่ค่อยเห็นคนถ่ายรีวิวพวกฐานเท่าไหร่นะคือผมไม่แน่ใจมันคืออะไรพื้นดินใช่ไหมมันเป็นพื้นดินหินก็ทำออกมาค่อนข้างดูโอเคนะครับแต่ว่าไอ้พื้นที่เป็นดินคือทำเป็นตะปุ่มตะปำอะไรก็ไม่รู้อะคือมันสีก็ไม่ได้สวยนะมีอะไรที่เป็นข้อเสียอีกไหมน่าจะประมาณนี้ก็มันจะมีเปรียบเทียบผมเคยเห็นกัปตันAge of Ultron นะครับผมซึ่งเป็นตัวที่เขาเรียกตัวฮิตที่สุดของกัปตันนะที่เป็นท่าโพสแบบชี้อย่างเงี้ยเทียบกับตัวนี้หรอผมว่ามันค่อนข้างที่จะโพสคนละแบบนะอันนี้จะเป็นโพสแบบนิ่งๆนะครับผมยืนเท่ๆอันนั้นจะเป็นโพสแบบแอคชั่นหน่อยส่วนตัวผมชอบอันไหนย้ำนะครับผมส่วนตัวนะฮะผมชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่ามันเป็นตัวจบของแคปแล้วแหละคือคงไม่มีมาต่อจากตัวนี้ที่เป็นแบบอัปเดตล่าสุดนะก็คือเขาแก่ไปแล้วนะครับ
ถามว่าถ้าจะมีย้อนมาทำตัวอื่นๆหรือภาคอื่นๆก็คงอาจจะมีในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าตัวนี้ผมถือว่าโอเคผมชอบในดีเทลของเสื้อที่แบบมันครบอะนะครับผมมันเลอะมันครบมันดีเทลมันดีนะฮะแต่ว่าจะไม่ต้องมีตัวนี้ไหมถ้ามีแคป Age of Ultron ผมว่าตัวนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะครับผมหรือว่าใครอยากจะเปลี่ยนจาก Age of Ultron มาตัวนี้นะผมก็ว่าก็ใช้ได้อยู่นะสวยอยู่นะจริงๆแล้วอ่ะเรามาพูดถึงส่วนสูงของตัวนี้ดีกว่าความสูงประมาณสัก58-59 เซนนะ58-59 เซนประมาณนี้ความลึกประมาณสัก42ครับผมนะกว้างไม่เยอะหรอก24ประมาณนี้แต่ผมนี่ก็จะเป็นสเกล1:4นะครับความสูงของแคปทั้งหมดนี้นะครับผมมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวว่าผมชอบอันไหนผมไม่ชอบอันไหนผมติตรงไหนผมชมตรงไหนนะก็พี่ๆเพื่อนๆนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนี้ได้นะครับผมแล้วก็เรามาลองคุยกันว่าอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมไหมถ้าอยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูในเพจของผมนะครับผมเพจแอบแฟนรีวิวนะก็ผมจะถ่ายให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมและแอบแฟนรีวิวก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ